สวัสดีครับช่วงนี้ช่วงสนทนานะครับพบกับผมพานุชมาแล้วก็ในช่วงนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแขกพิเศษของเรานะครับซึ่งกรุณาให้เวลากับสถานีของเรานะครับในการมาพูดคุยกันถึงภารกิจที่มาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับถ้าพูดถึงสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยหลายคนจะรู้จักนะครับรู้จักตั้งแต่ท่านเอกอัครราชทูตคนเก่าท่านคริสตี้เอเคนนี่นะครับซึ่งย้ายกลับไปแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีท่านอุปทูตที่รักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับคุณแพทริกเมอร์ฟี่นะครับก็มาประจำอยู่ตรงนี้แต่ว่าจะให้ท่านได้รู้จักท่านก่อนผ่านคลิปวิดีโอที่ท่านได้โพสต์ขึ้น YouTube นะครับเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนตอนมารับตำแหน่งใหม่นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับสวัสดีครับผมชื่อแพทริกเมอร์ฟี่ผมเป็นอุปทูตที่สถานทูตอเมริกาที่กรุงเทพครับ I'd like to share with you some small changes here at the embassy along with some things that are staying just the same. Our former ambassador to Thailand, Christy Kenny, is now in Washington, D.C., leading our strategic communications with all of the East Asia Pacific region. Soon, President Obama will nominate a new ambassador to Thailand, who, once confirmed by the U.S. Senate, will arrive to work here in Bangkok. In the meantime, as the Deputy Chief of Mission, I have been designated to serve as Chargé d'Affaires in the interim between ambassadors. I have spent 25 years serving my country at home and abroad, with much of my career right here in Southeast Asia. For the past year and a half, I've been in Bangkok with my wife and 3 children, where we enjoy continuing a diplomatic relationship between our 2 countries that has endured for 181 years. I and the dedicated teams here at the embassy and at our Consulate General in Chiang Mai will ensure our efforts continue to benefit the American and Thai peoples. Please follow the Embassy's Facebook, Twitter, and official web pages to keep up with our programs and our news. ผมหวังว่าจะได้พบกับผู้คนชาวไทยทั่วประเทศเร็วๆนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับนั่นเองครับน่ารักมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้และบุคคลที่อยู่ในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ก็อยู่กับเราแล้วนะครับขอต้อนรับคุณ W. Patrick Murphy ครับท่านอุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยครับสวัสดีครับสวัสดีครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ช่วยโฆษกนะครับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยคุณชานฤทธิ์บุญพารอดซึ่งจะอยู่กับเราตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมยินดีต้อนรับทั้ง2ท่านนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับครับผมแหมพูดไทยชัดนะครับนิดหน่อยครับครับผมเป็นคนหนึ่งที่ติดตาม Twitter ของท่านอุปทูตนะครับ I am your Twitter follower Thank you very much ขอบคุณมากนะครับเมื่อเช้านี้ผมเห็นTwitter ของท่านลงเครื่องมาที่อุบลราชธานีนะครับ Have you ever been อุบลราชธานี before? This is actually my first time to Ubon. I've had an opportunity to travel around many parts of Thailand, but each couple of weeks I choose a new province and a new area to go. So I'm delighted to be here in Ubon for the first time. ครับ You're welcome. ท่านอุปทูตบอกว่าก็มาอุบลนี้เป็นครั้งแรกนะครับดังนั้นก็ประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยก็จะเลือกไปต่างจังหวัดกันสัก2 ครั้งนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้เลือกมาที่อุบลครับทำไมถึงได้มาที่อุบลครับ Why อุบลราชธานี Well, we have a long history here, and I think it's very symbolic of our long history of friendship between Thailand and the United States. Here in Ubon, we have American citizens who live here. We have volunteers in our Peace Corps program who have been serving in Thailand for 53 years now. We have many here in the province, and it's a chance for me to touch base with our citizens, with your government, and your famous university. The University of Ubon Ratchathani is quite well known, and I had an opportunity to engage with your young people there today. ท่านบอกว่าถามว่ามาที่อุบลทำไมก็คือมันมีประวัติอันยาวนานมาคือเป็นความสัมพันธ์นอกจากความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก็มีมาช้านานทางสหรัฐมีคนอเมริกันอาศัยอยู่ที่นี่ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้พบบางส่วนนะครับนอกจากนี้ยังมี
กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าที่ทางรัฐบาลอเมริกันแต่งตั้งเป็นเขาเรียกเป็น Peace Corps Volunteer นะครับเป็นอาสาสมัครสันติภาพของสหรัฐอเมริกามาที่นี่วันนี้ก็ได้พบกับPeace Corps เป็น Volunteer 2 ท่านนะครับนอกจากนั้นยังได้มีโอกาสที่มาที่อุบลเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ของไทยที่นี่นะครับนอกจากนั้นที่สำคัญก็คือได้มาเยี่ยมชมและเยี่ยมพบกับนักศึกษาและอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยอุบลซึ่งมีชื่อเสียงที่ดีด้วยนะครับครับผมจากทวิตเตอร์ของท่านเนี่ยผมเห็นท่านโพสต์ถึงเรื่องของโลตัสแลนด์นะครับอุบลราชธานีโลตัสแลนด์แอนด์ไทยอีสานฟู้ดแล้วก็มันสำปะหลังด้วยแสดงว่าท่านก็ศึกษาเรื่องอุบลมาอย่างดีเหมือนกันก็could be a comment that he follows your Twitter a lot, and from your Twitter, he learned that you talk about the Lotus Land, Patum, Ubon Ratchathani, Isan food, and tapioca. So, what is your comment about those? Well, first of all, before I travel to a province, at the embassy I have a terrific team that provides me with a little research and information and background about a province's history, culture, and economy. And when I come, it helps inform me, ask good questions, and keep my eyes open, because each province has its own special characteristics. And as I learned about Ubon, you have a very rich history and a great interesting economy based on many agricultural products, and that's of great interest to the United States. ก็ท่านอุปทูตที่บอกว่าจริงๆแล้วที่รู้เกี่ยวกับเรื่องอุบลราชธานีพอสมควรก็เพราะว่าก่อนจะเดินทางเนี่ยพอดีท่านมีทีมเก่งๆนะครับก็ให้ทำสำรวจทำรีเสิร์ชทำวิจัยให้เกี่ยวกับอุบลราชธานีนะฮะแล้วก็จะดูทั้งเรื่องประวัติของจังหวัดสถานการณ์เศรษฐกิจสถานการณ์ทั่วไปนะซึ่งเพราะท่านรู้ดีว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมันมีความแตกต่างนะครับแล้วก็พบว่าอุบลราชธานีเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่สวยงามนะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเกษตรกรรมซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะนั้นสหรัฐก็ให้ความสนใจเรื่องนี้ So it's quite well known that your province produces a lot of rice, a lot of famous sticky rice, but also I have learned cassava, tapioca, as you said, and rubber, and other products. Have you tried already sticky rice? Absolutely. As I say, it's very famous sticky rice. There are several restaurants in Bangkok that self-identify as sticky rice specialty restaurants or Isan food or even food from Ubon, and it's absolutely delicious. Not spicy with you? Oh, never too spicy. But I'm a little unique for Americans. I like my food very spicy. ท่านพูดใช่ไหมบอกว่าก็ผลิตผลทางการเกษตรของอุบลเนี่ยเป็นที่เรื่องลือนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องมันสำปะหลังหรือว่าเรื่องยางพาราและโดยเฉพาะยิ่งข้าวรวมทั้งข้าวเหนียวสไตล์อีสานซึ่งท่านชอบมากนะครับซึ่งท่านบอกว่าในกรุงเทพเนี่ยก็มีร้านอาหารอีสานเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ชอบข้าวเหนียวสไตล์อุบลมากนะครับแล้วก็คุณพานุก็ถามว่ากินได้เหรอนะไม่เผ็ดหรือไงปรากฏว่าท่านอู่ทูตบอกไม่เคยว่ามันจะเผ็ดเกินไปนะทานได้นะครับเพราะเห็นว่าท่านก็บอกว่าท่านก็ชอบเหมือนกันใช่ครับนะฮะถ้าไม่นับเรื่องอากาศร้อนอุบลราชธานีดีทุกอย่างนะฮะช่วยเรียนท่านหน่อยอุบลราชธานี has everything. How about the hot climate here? Well, Thailand is a little warm, especially this time of year. But you know, I feel very fortunate because back in the United States, this has been winter time, and this year has been a very severe winter. A lot of snow, very cold, and even for people who like snow, too much snow. So they're a little bit envious that I am living in tropical Thailand. So it's okay. As a result, I've been very comfortable, even in the hot weather. อุปทูตบอกว่าจริงๆก็ร้อนอยู่นะแต่ว่าถ้าเทียบกับคนอื่นในสหรัฐแล้วยังถือว่าท่านยังถือว่าโชคดีนะเพราะว่าตอนนี้ในสหรัฐเนี่ยมันค่อนข้างจะหนาวเย็นมากนะครับแล้วก็หิมะตกเราคงอ่านข่าวเกี่ยวกับพายุหิมะในสหรัฐมากคนที่แม้แต่ชอบหิมะนี่ยังบอกว่าเลยว่า
มันเยอะเกินไปนะปีนี้ แล้วก็หนาวเกินไปด้วยนะฮะเกินไปเพราะนั้นถือว่าโชคดี And what we know about the hot season is we get a little bit of relief with Songkran. And so I'm looking forward to next week an opportunity to cool down and to enjoy some time off with my family and Thai friends. And the water festival really brings a little bit of relief to the hot season. ท่านบอกว่าร้อนก็จริงแล้วก็เป็นฤดูร้อนก็จริงแต่ว่าในช่วงฤดูร้อนนี้ก็ยังมีสิ่งที่ทำให้สบายใจได้นะฮะก็คือช่วงสงกรานต์นั่นเองแล้วก็ท่านอุปทูตบอกว่ากำลังตั้งตาคอยสงกรานต์อาทิตย์หน้าอยู่เพื่อจะได้ให้มันเย็นลงซะบ้างแล้วก็จะได้มีโอกาสได้ต้อนรับเพื่อนพูดถึงเรื่องสงกรานต์เนี่ยผมนึกถึงคลิปที่ท่านทูตคริสตี้ได้ทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องสงกรานต์นี่แหละปีนี้ไม่ออกมาอีกแล้วครับคุณพานุถามว่าคุณพานุ asked he refer back to the video clip that Ambassador Kenny did last Songkran. The question is whether you will have it out again this Songkran. Absolutely. And I want to whet your appetite and tell you I think you will enjoy our video this year, which pays respect to His Majesty, to the Kingdom of Thailand, and to your appreciation for music.And the renewal that comes with the new year. So look for something to emerge this weekend. Our present from the embassy to the people of Thailand, our annual Songkran video. ครับท่านอุปทูตบอกมีแน่ครับวิดีโอคลิปเนี่ยก็แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับวิดีโอคลิปใหม่นี้สำหรับสงกรานต์นี้นะครับเพราะว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยแล้วก็ดนตรีที่ท่านทรงสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับก็เป็นการทำใหม่ของสถานทูตแล้วก็เพื่อจะเฉลิมฉลองปีใหม่ไทยด้วยเพราะนั้นก็ลองดูนะฮะว่าสุดสัปดาห์นี้จะมีอะไรออกมาก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะรอดูคลิปวิดีโอสนุกๆจากทางสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐนะครับมาคุยเรื่องวันนี้กันบ้างนะครับเรื่องท่านมาเนี่ยวันนี้ได้งานอะไรบ้างจากอุบลราชธานี So talking about today how much work have you done in Ubon Ratchathani in this morning? Well, I think the discussions that we had today were very symbolic of the relationship between our countries. I had an opportunity to talk with the students at the university about education opportunities in the United States. We have about 7,000 Thai students go to the United States and choose among our 4,000 universities and colleges. So we talked about those opportunities. We talked about opportunities for young people to contribute. And with the Vice Governor, we talked about governance, about relations between our two countries. And the Vice Governor himself raised the very pressing challenge that we all face, and that is human trafficking. And he explained how here in the province there is attention given to this issue much like it's given at the national level, which I think is very good, because it's a global challenge and Thailand and the United States need to work together to solve those problems. ครับก่อนอื่นท่านพูดถึงเรื่องการไปเยี่ยมเยือนมหาวิทยาลัยอุบลนะครับซึ่งได้มีโอกาสได้พูดคุยกับนักศึกษาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมแล้วโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาและโอกาสในการศึกษาซึ่งท่านก็ได้อธิบายให้นักศึกษาของม.อุบลเข้าใจว่าปีหนึ่งเนี่ยมีนักศึกษาไทยไปร่ำเรียนในสถาบันการศึกษาของในสหรัฐอเมริกา 7,000 คนนะครับประมาณ 7,000 คนต่อปีก็กระจายไปอยู่ตามมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยต่างๆ 4,000 แห่งทั่วประเทศนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่นักศึกษาไทยสามารถกระทำได้นอกจากนั้นยังได้ท่านได้มีโอกาสได้หารือกับท่านรองผู้ว่าอุบลราชธานีด้วยนะครับซึ่งท่านก็ดีใจมากว่าท่านรองผู้ว่าเนี่ยหยิบยกปัญหาที่อุบลกำลังประสบความท้าทายอยู่จากปัญหานี้นั่นก็คือปัญหาการค้ามนุษย์ซึ่งท่านรองผู้ว่าก็บอกมันเป็นปัญหาพอสมควรเพราะนั้นท่านอุปทูตก็เลยปรึกษากันว่ามันเป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหาเฉพาะกับประเทศไทยเท่านั้นแต่เป็นปัญหาระดับโลกซึ่งถ้าเป็นอย่างของไทยกับสหรัฐก็ควรจะร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหานี้นะครับ How to
how to solve the problem of human trafficking. Well, it's what it requires is political will, and it requires good laws, and it requires efforts to protect victims and to go after public officials who are complicit in facilitating trafficking. But I can tell you this, no one country can do it alone. We absolutely have to work together because human trafficking has international dimensions to it and is closely related to international criminal syndicates. Trafficking knows no borders, and so we really have to work together to address those categories of challenges. ครับท่านอุปทูตบอกว่าวิธีแก้ไขปัญหาก็คือเราจะต้องมีความมุ่งมั่นทางการเมืองที่จะแก้ไขก่อนต้องมีความมุ่งมั่นก่อนหลังจากนั้นเราควรจะต้องมีกฎหมายที่ดีเพื่อแก้ไขปัญหานะครับนอกจากนั้นยังมีความพยายามเพื่อปกป้องและคุ้มครองเหยื่อของการค้ามนุษย์ด้วยนะครับนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งกับปัญหานี้เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นในปัญหาของการค้ามนุษย์เนี่ยท่านอุปทูตมีความเห็นว่าประเทศหนึ่งประเทศใดไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เพียงประเทศเดียวต้องช่วยกันหลายประเทศนะครับเพราะเนื่องจากเครือข่ายในการค้ามนุษย์เนี่ยมันเป็นเครือข่ายใหญ่และอาชญากรรมประเภทนี้มันเป็นอาชญากรรมประเภทไม่มีพรมแดนนะครับเพราะนั้นก็ต้องช่วยกันมาก I think one of the biggest challenges on trafficking is public awareness and making sure that citizens, young people looking for new opportunities are careful about things that look too good to be true. Because if it is too good to be true, then it probably is a problem. And that is when people are lured into employment opportunities and they discover a little too late they've actually been victimized by trafficking. So public awareness for people to be aware of what trafficking is and what the dangers are. And then the second challenge, of course, is when people break the law and traffic and make victims of their fellow citizens. They need to be subject to the rule of law. There needs to be justice to arrest, to prosecute those who perpetuate these crimes. And that's true in Thailand just like it is in the United States. We are not immune from trafficking challenges, and we need to do these very same things as well. ครับท่านอุปทูตบอกว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยแก้ไขปัญหาก็คือการสร้างความตระหนักในสังคมนะครับว่าปัญหานี้มีอยู่เพราะฉะนั้นคนที่กำลังมองหางานหรือหาโอกาสที่จะทำงานเนี่ยก็ต้องมีความระแวดระวังนะครับกับสิ่งที่บางทีมันดูเป็นโอกาสที่มันสวยหรูเกินเหตุสวยหรูเกินไปไม่น่าจะเป็นจริงได้บางคนก็มักจะถูกหลอกไปจากจุดตรงนี้นะฮะแล้วก็ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายที่ควรจะต้องตระหนักไว้อันนั้นเราต้องสร้างความตระหนักในสังคมด้วยอันที่สองก็คือคนที่กระทำตัวเป็นอาชญากรแล้วก็ค้ามนุษย์เนี่ยจะต้องถูกจัดการทางกฎหมายนั้นเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับจะต้องหลักนิติธรรมต้องมีเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำผิดคนจะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับครับเห็นว่าประวัติการทำงานของท่านส่วนหนึ่งก็เคยดูแลกิจการภาคพื้นทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาลาวไทยเวียดนามเนี่ยนะครับประเทศต่างๆเหล่านี้มีปัญหาคล้ายๆกันไหมในแถบอาเซียนเนี่ยฮะ The question is he's heard that you work in Southeast Asia before. Do you think the Indochina countries have the same problem? With trafficking? ในเรื่องค้ามนุษย์นะครับ Yes, with trafficking, human trafficking. Well, indeed. As I said, I think it's not a problem unique to Thailand. It's a regional challenge. It's a global challenge. And I think we are working with all of the countries to improve capacity, to raise public awareness, and combat the criminal activities associated with trafficking. It really is a nefarious criminal act when human beings are sold or shipped off into very difficult situations. So it is a very regional problem, and we think it deserves cooperation among all of the countries. But there are opportunities, not just challenges, but opportunities, with the ASEAN countries becoming more integrated.
The United States has a special initiative called the Lower Mekong Initiative across the 5 countries of mainland Southeast Asia, Myanmar, Cambodia, Laos, Thailand, and Vietnam, partnering together with the United States to address economic challenges, environment, health, food security, a whole range of issues. And building that ability to work together provides the basis to tackle problems like trafficking. ครับ ท่านเห็นด้วยว่าในกรณีที่เคยทำงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาแล้วเนี่ยประเทศในกลุ่มอินโดจีนเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมีปัญหาเดียวกันเหมือนกันนะครับในเรื่องการค้ามนุษย์มันเป็นสิ่งท้าทายที่จะต้องทำงานร่วมกันทุกประเทศที่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือการสร้างความตระหนักในสังคมแล้วนอกจากนั้นก็คือการบังคับใช้กฎหมายซึ่งท่านพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นแต่ถ้ามองในอันนั้นคือในแง่ทางลบหน่อยแต่ว่าถ้ามองในแง่บวกก็คืออย่างในกรณีที่ประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ร่วมมือกันสหรัฐเนี่ยมีโครงการนะครับที่เรียกว่า Lower Mekong Initiative เนี่ยก็คือในกลุ่มลุ่มน้ำโขงทางตอนใต้เนี่ยซึ่งเป็นการร่วมมือกัน 5 ประเทศนะครับทำงานร่วมกันในหลายแง่ไม่ว่าจะเป็นแง่ของทางเศรษฐกิจทางสังคมทางกฎหมายหรือความร่วมมือด้านอื่นๆซึ่งการสร้างความสามารถในการทำงานร่วมกัน 5 ประเทศของกลุ่มแม่โขงเนี่ยจะช่วยสร้างศักยภาพในการแก้ไขปัญหาในเรื่องการค้ามนุษย์ได้ด้วยนั่นเป็นทางบวกนะครับอีกคำถามหนึ่งถ้าไม่ถามเลยนี่จะถือว่าตกเทรนไปเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับปลายปีนี้ก็จะรวมตัวกันแล้วเนี่ยในฐานะที่เขามาจากประเทศใหญ่ๆเขามองลงมากับการรวมตัวทั้ง10 ประเทศเป็นอาเซียนอย่างไรบ้างครับ He can't ignore this question and since ASEAN will become the ASEAN Economic Community by the end of this year and how what is your view of the grouping of this will be? Well, first of all, let me offer that ASEAN as a collective is very important for the United States. We have watched over the decades this organization grow and become more cohesive. And for the United States, we identify ourselves as an Asian Pacific nation. When we look to our west across the Pacific, we feel part of this region. And we have increased our engagement across the board. And we do so primarily through ASEAN. And as a collective addressing political challenges, security challenges, and economic opportunities, the organization is now ripe to take it to the next level. So we support the integration, we want to be helpful, and we want to partner with ASEAN in the path forward. ครับถ้ามุมมองของท่านอุปทูตก็คือแน่นอนอันนี้ถ้าเรามองอาเซียนในภาพรวมที่มีมาอย่างยาวนานแล้วก่อนก็ถือว่าการรวมตัวของอาเซียนเมื่อหลาย10 ปีก่อนเนี่ยใน10 ประเทศเนี่ยมีความสำคัญต่อสหรัฐอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจหรือสังคมวัฒนธรรมต่างๆนะครับทางสหรัฐเองเนี่ยถือว่าเขาเป็นประเทศในเอเชียแปซิฟิกนะเขาไม่ได้เป็นประเทศอื่นไกลก็คืออยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำบทบาทของสหรัฐเนี่ยในภูมิภาคนี้ก็คือทำผ่านอาเซียนทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตต่อไปเนี่ยสิ่งท้าทายไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมอะไรต่างๆก็อยู่ในนี้ก็จะต้องร่วมมือกันแล้วก็ทางสหรัฐนี่สนับสนุนการรวมกลุ่มกันเป็น AEC อย่างยิ่งนะครับ And I will say, of course, Thailand is a founding member of ASEAN and its predecessor organization, and the United States cooperated in those early years with Thailand. We look to Thailand to play a leading role, both economically, politically, and we know the country, Thailand, is going through a transition now. Some would even say some challenging times. And we look to Thailand to emerge from this process, to be a strong leader in the region, so that our partnership can resume its full capacity. And Thailand can lend its expertise on governance, on economic issues, on security issues, and that's a very important partnership to us as well. ครับในเรื่องนี้ท่านมองประเทศไทยอย่างนี้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น
เป็นหนึ่งในประเทศที่ก่อตั้งอาเซียนมาเป็นหนึ่งใน6ที่ก่อตั้งขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงก่อตั้งนะทางสหรัฐเองก็สนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นประเทศก่อตั้งอาเซียนมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในอาเซียนตามปกติแล้วประเทศไทยมีบทบาทนำนะครับตอนนี้แน่นอนว่าประเทศไทยก็ยังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจะมีสิ่งท้าทายที่ประเทศไทยต้องทำเพื่อให้กลับมาเป็นมีบทบาทนำในอาเซียนอีกครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อประเทศไทยกลับมามีบทนำใหม่เนี่ยก็จะยิ่งดีกับสหรัฐเพราะสหรัฐอาจจะใช้ไทยเนี่ยเป็นเหมือนตัวแบบอย่างเป็นแบบอย่างสำหรับการ leadership ต่างๆนะฮะอาจจะมีเรื่องความสามารถของไทยสิ่งท้าทายที่ไทยได้ทำมาแล้วซึ่งสหรัฐสามารถจะใช้เป็นแบบอย่างได้ด้วยนะครับแล้วประเทศไทยตอนนี้เนี่ยนะครับท่านคิดว่าจะสามารถเติบโตได้อีกแค่ไหนในอาเซียนของเราเนี่ย so how big that how good Thailand can grow in ASEAN in your view Well, Thailand's a natural leader, so the potential is absolutely. Thailand has been a leader globally on a number of issues, on combating infectious disease, on contributing to anti-piracy efforts off the east coast of Africa, and indeed even on human rights at the Human Rights Council in Geneva in past years.So we know the potential for Thailand to contribute regionally and globally is very significant. That's why we really hope to see Thailand succeed, because Thailand's success is success for the United States, for the region, and the globe. So absolutely, I would say the potential for leadership is proven, and in the future is very significant. ท่านทูตบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าคำถามก็คือว่าประเทศไทยจะเติบโตในอาเซียนได้ไหมคำตอบก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำโดยธรรมชาติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นความศักยภาพในการเป็นผู้นำในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านสาธารณสุขที่ไทยก็เป็นผู้นำในเรื่องการค้นหาวัคซีนขึ้นมาจัดการกับโรคร้ายต่างๆหรือจะเป็นการต่อต้านโจรสลัดอย่างเช่นเรามีบทบาทนำเหมือนกันในช่วงทางอีสต์แอฟริกาทางแอฟริกาตะวันออกซึ่งกองทัพเรือไทยก็มีบทบาทอยู่ก็ถือว่าเป็นบทบาทนำเพราะฉะนั้นศักยภาพของไทยเนี่ยในอาเซียนเนี่ยสูงมากฉะนั้นสหรัฐก็หวังว่าจะเห็นประเทศไทยประสบผลสำเร็จเพราะว่าผลสำเร็จของประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะของไทยเท่านั้นเป็นผลสำเร็จของสหรัฐอเมริกาด้วยและเป็นผลสำเร็จของโลกด้วยI will offer, because I think it's important, from our perspective as a friend, we want to see Thailand succeed, and in order to succeed, we do believe the people of Thailand embrace the values of democracy and respect for human rights. So the transition that's happening now, it will be very important that conclude with an elected government, a constitution, and all those values that Thailand has embraced in the past. Until that time, we remain friends. We are not here to interfere in Thailand whatsoever, but we want to help. We want to help Thailand succeed, as I said, because success here is success for us as well. ครับท่านอุปทูตบอกว่าท่านก็อยากจะนำเสนอในฐานะเพื่อนของประเทศไทยนะฮะก็คือสหรัฐเนี่ยอยากจะให้ประเทศไทยประสบผลสำเร็จนะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังสู่จุดเปลี่ยนซึ่งก็หวังว่าประเทศไทยก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนเดิมนะฮะก็คือมีประชาธิปไตยเหมือนเดิมมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับแล้วก็มีรัฐธรรมนูญที่ดีแต่ขณะนี้จนถึงขณะนี้ตอนนี้ยังไม่มีแต่ช่วงนี้สหรัฐก็ยังเป็นเพื่อนกับประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะไม่เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยเด็ดขาดนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมและแต่ว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแทรกแซงกันครับ If I could, just one other example of Thailand's leadership, I think is very important. This, in past decades, has been a region of conflict, and when there has been conflict, people flee and look for safe haven.
whether it was in the past, conflict in Cambodia, Laos, Vietnam, Myanmar, for example, Thailand has provided safe haven, and that's been incredibly well appreciated by the international community, including the United States. And we have been able to work to help to resettle many of these people back in their countries when conditions permit, or even to a new life in the United States. The United States is a destination of great importance when it comes to resettlement. So this is another example, I think, where Thailand has adhered to international standards and demonstrated leadership. อีกตัวอย่างหนึ่งท่านอยากจะย้อนกลับไปว่าความเป็นผู้นำของประเทศไทยเนี่ยเห็นได้ว่าในช่วง10-20 ปีย้อนหลังไปเนี่ยภูมิภาคที่นี่เนี่ยอาจจะมีปัญหาและมีข้อพิพาทกันเยอะในประเทศต่างๆเมื่อมีปัญหาเหล่านั้นความรุนแรงอย่างนั้นคนในประเทศเหล่านั้นกับหันหน้ามาประเทศไทยเพื่อมาขอความช่วยเหลือแล้วมาอยู่นี้เราจะเห็นได้ว่ามีผู้อพยพจากประเทศต่างๆรอบบ้านเราเข้ามาอยู่ ซึ่งตรงนี้เองไทยแลนด์ประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องนี้อย่างเห็นได้ชัดนี่สามารถจะจัดหาความช่วยเหลือให้ผู้อพยพเหล่านั้นเพื่อให้ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ประเทศอื่นโดยเฉพาะประเทศสหรัฐหรือกลับไปตั้งถิ่นฐานในประเทศของตัวเองเมื่อสถานการณ์สงบลงครับครับนะครับช่วยเรียนท่านบอกว่าในฐานะคนไทยเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านที่มาให้ทัศนะกับแล้วก็ความคิดเห็นกับเราหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็คำถามสุดท้ายก็คืออยากจะถามว่าท่านเป็นคนที่มีความสามารถพูดหลายภาษาฝรั่งเศสสเปนจีนนะครับหรือแม้แต่พม่าเองก็ตามเนี่ยท่านอยากจะเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมด้วยไหมครับ I think he knows that. I'm working on it. I did not have the chance to study Thai language before coming to Thailand. But now that I'm here, I have a teacher, and I study a little bit each week. Little bit. Yes, and I'm learning and appreciating more so that I can hear better now. And the video that you showed, you can hear, some would say I have a strong American accent. That's okay. I'm American after all. Very good. But I'm trying. I really appreciate the Thai language, so I'm doing my best. Thank you for your patience. ขอบคุณมากนะครับท่านอุปทูตบอกว่าพูดได้หลายภาษาแต่พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้เรียนอยู่นะครับเพราะว่าก่อนที่จะมาเนี่ยไม่ได้เรียนภาษาไทยเลยแต่ว่าปัจจุบันนี้มีครูสอนภาษาให้อยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะมีแอคเซนต์เป็นอเมริกันมากไปหน่อยแต่ก็พยายามอยู่ครับขอบคุณครับก็หวังว่าที่นี่อุบลราชธานีแล้วก็ประเทศไทยจะได้ต้อนรับท่านอยู่นานๆนะครับขอบคุณท่านอุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยครับคุณW. Patrick Murphy ครับขอบคุณครับและขอบคุณคุณชนฤทธิ์บุญพารอดครับขอบคุณมากครับวันนี้รายการเรานะครับหมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Strong